กินแตงโมปั่น เขาจะกินน้ำแก้วเดียวกันเรา รอดอันเดียวกันด้วยอ่ะพี่ดูสิอย่ายิ้มพี่อะไรแบบยิ้มเลยอ่ะ หอมพี่ขอหอมเขินจังเลยแค่เดินผ่านก็เขินแล้ว เพราะ ขนมจีบ จีบได้ไหมล่ะนี่จีบแล้วปึ้ง เอาจีบจีบจีบแบบเด่นชัดจีบแบบไม่แค่สื่อ ตึง เขาจีบกันแล้ว เวลามีคนเชียร์แบบปีนได้เป็นแฟนกันจีบเลยอ่ะเธอรู้สึกยังไงบ้างได้เวลานิวบอยซอย7เปิดซอยแล้วจ้า อุ้ยอะไรฮะ เฮ้ยอะไร อย่ากลัวกันเอ พี่บอย ง เปลี่ยนไป นี่บอยเองครับ บอยครับผมเหรอ บอยครับผม ไม่ใช่พี่เบกกี้สีธัญญาสวัสดีครับ เร็ว แม่มายังไง ก็คือจับพี่บอยใส่กระสอบแล้วมัดปากไว้ โอ้โหกระสอบใหญ่แน่ แล้วก็คืออยากมานิวบอยซอย7เทปนี้ วันนี้เลยเหรอ วันนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอยติดภารกิจไม่สามารถมาถ่ายทำรายการได้ นิวเธอรู้ป่ะ ก่อนที่เขาจะบอกเขาติดภารกิจอะพี่จ่ายเขาไป450,000 โอ้โห เพื่อให้พี่ได้มายืนในวินาทีตรงนี้ พี่แล้วทำไมพี่ไม่อยากมึงนิว ตั้ง พี่ 450,000 พี่อยากอยู่กับนิว อ๋ออยู่กับนิวดอ พี่อยากอยู่กับแขกรับเชิญวันนี้ด้วย เรื่องมันอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนจะเข้า บอ แข ก กรับ เลย เชิญ ว่า นะ ฉันคืนเพลงมากฉันอยากเจอแขกรับเชิญ แต่ก่อนจะคืนเคงทำไมแฟนเราหล่อจังเลยอ่ะขอแซวก่อนได้ไหมล่ะไปหาจากไหน อะไรนะ แฟนหล่อมากเลยตอนนี้ ก็คือคนมันแบบสวยมันก็มีแรงดึงดูดอะเนาะคนเขาเห็นกันหมดแล้ว ก็พี่ดังพันกรก็เปิดประเด็นให้แล้ว อินเลิฟขนาดไหนเต็มร้อย ก็ค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยจริงจังตอบจริงจังเลย ไป ไม่เห็นตลกเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ ไม่ตลกไม่ได้จะฟรีเรื่องอะไรแบบเนี้ยเกิดก็อะไรเดี๋ยวมันจะพลาด เอาเขินมาพอดีเขินมาพอดีเดี๋ยวนะยังไม่ได้เปิดตัวแขกรับเชิญเลยแขกรับ แขกรับเชิญมาแล้วเธอไม่แล้วเสาเป็นอะไรไม่ได้ตรงนั้นนะเธอดูสิล่ะ ห่วงหลังซื้อด้วยค่ะ เอาล่ะโอเคเพราะฉะนั้นต้อนรับเลยครับฟินแบงค์ มันต้องเปิดอะไรอย่างนี้เหรอแม่ ซีนใหญ่มากเลยอ่ะ โทษนะก็คือตกใจเหมือนกันก็คือคิดว่ามันจะแข็งแรงก็คือโชคดีนะที่โยคะมาบ้างแล้ว นี่ไงแขกรับเชิญที่ทำให้พี่เป๊กกี้เคลียร์ทุกคิวมาเลย ค่ะฟินจ้าช่างมันเถอะจ้าช่างมันเถอะจ้า คุณจะเป็นถ่ายกระสาวฉันเหรอดีใจมาก อยากเป็นครับกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ไม่ใช่ ค่ะ ตัวจริงแล้ว ก็นี่ไงก็ถึงได้บอกไงว่าเก็บพี่บอยใส่กระสอบเลย อ๋อเหรอ จ่ายเงินพี่บอยเลยเพราะว่าอยากมาตรงนี้จริงๆ แจ๋วมาก ใช่ นะฮะเดี๋ยวให้น้องๆทักทายแฟนๆช่อง 7 HD หน่อยครับ สวัสดีค่ะ ครอบเลย ไม่ขึ้นเกมแบบเมื่อกี้เลยครับ อ๋อ ปกติเนี่ยตามเท่าที่ตามดูนะคะฟินเบกคือนิวบอยซอย7เนี่ยเขาก็จะคือไปเดินตามตลาดนู่นนี่นั่นแต่วันนี้ ถูกต้อง เนื่องด้วยเป็นฟินเบก ครับ เราก็ขึ้นห้างกันนิดนึง ใช่ ไม่อยากให้น้องๆร้อน อยากให้น้องๆแบบว่าอยู่ในห้างนิดนึงแต่เราก็ยังมีของกินจุบจิบในตลาดให้เดินชิมกันวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าว เรา สำเนียงถูกไหมคะ เทศกาลอาหารมาให้ฟินเบกกี้เลย พูดถูกไหมเซ็นทรัลลาดพร้าว Central เขาชัดมาก มันต้องสำเนียงยังไงคะเซ็นทรัล เซ็นทรัลลาดพร้าว มันต้องอย่างนี้ สมกับเป็นแอมแบมบัสเดอร์ ไปเรื่อยมาก ปกติเราเดินตลาดกันแบบนี้ไหมอ่ะ เดินค่ะ เดินเหรอ เดิน โอ้ my god ว้าย ว้ายพี่ไม่อยากจะเชื่อเลยเรามีเวลาเดินตลาดกันด้วยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน ไม่มี แต่ของกินแบบ แต่ของกินอะไรอย่างงี้ซื้อ พวก ชอบ น้ำผลไม้อะไรเงี้ยขนมจุกจิบอร่ น้ำ อ ผ ย ลไม้ชอบน้ำผลไม้อะไรคะ ชอบกินอะไรเกิดน้ำฝรั่ง น้ำฝ ช รั่ อง บกินอะไรกันน้ำฝรั่ง แอปเปิ้ล น้ำแอปเปิ้ล Apple แปลว่าอะไรนะ แอปเปิ้ลเนี่ย โอเคแอปเปิ้ลจู Apple แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล จู จู อะ ส ไร นะ คะ ฮะฟินละลอง อ๋อ กวาดสายตาไปสิ ให้กินอะไรคะให้กินอะไรคะ ฟีนต้องกินอันนี้ทูน่าค่ะ เอาอะไรเหรอ เดี๋ยวหนูตายอ่ะ ไม่ได้ ทูน่าอุ้ย อุ๊ย แพ้ โดนดุเลยหันมาเลยเบคดุแบบไม่ได้ ไม่ได้ จะวางยาเหรอ นี่ก็ทดสอบเขาไงว่าเอ้ยนี่เขาจะปกป้องไหมนี่เขาหันมาดุเลยว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ แพ้ทูน่าอย่างแรง ค่ะ อย่างแรงเลยเหรอ ก็แรงอยู่หมายถึงว่าถ้ากินแล้วหนูอาจจะแบบอาหารเป็นพิษได้เลยอะ หรอ แบบท้องเสียอาเจียนเลย เวลาเขาสดชื่นเขาต้องกินโจ๊กด้วย อ๋อเหรอ no ไม่กินไม่กิน รู้หมดจริงนะเนี่ยรู้หมดจริงนะเนี่ย จริง โทษนะฟินกินอะไรได้บ้างจ๊ะเนี่ย กินได้ทุกอ กิน ย่าง ได้หมด อ๋อ แต่ว่าที่ไม่กินโจ๊กเพราะว่าอะไรรู้สึกว่าโจ๊กมันเป็นอาหารของคนป่วย ใช่ก็ แล้วเราไม่ได้ป่วยเราก็เลย
มันเป็นคนสวยไง แต่วันนี้เรามีอาหารหลากหลาย ใช่ ให้เลือกรับประทาน ถูก และที่นี่ไม่มีโจ๊กและไม่มีทูน่าสบายใจได้ สบายใจได้ ถึงมีก็คนอื่นกินได้ เอาล่ะโอเค งั้นเดินเลยไหมสับเลยไหม ได้เลย สับไปจับทุกคน เฮ้ยแล้วเราต้องยกป้ายนี่ตามไปด้วยปะ ไม่ต้องแม่ไม่ต้อง จะดี หรือเธออยากจะยก เราก็ไม่คิดว่ามันก็น่า ได้ จะ เหรอ ดี อันนี้ นะ คือมีอยู่ทุกที่เลยเหรอคะ ทุกที่ in your area ใช่เพราะว่าเขาเอามาจากช่องเจ็ด หล่อหนักมากเหมือนกันเนาะ หนักมาก แต่ไม่แข็งแรงเลยเมื่อกี้ เออ จริงก็ใช่ ตัว อ่ะ แปบ อ๋อถั่วแปบ อาจจะอยู่ไม่นาน อันนี้ เพราะว่า อะไรอ่ะ เอ้ยแป๊บเดียวอะไรอ่ะ ขนมถั่วแป๊บเหรอ แป๊บแป๊บนี่ ถั่วแป๊บถั่วแป๊บเราแป๊บนึงเนี่ย แบบเราแป๊บหนึ่ง ไปมานี่นะเบกกี้รู้จักไหมจ๊ะ เคยกินไหมนะ คุณ คุ้นหรอ คุณ ลองชิม ลองชิมแม่ได้นะได้นะ ลองชิมอะไรคะ อ่ะสีเหลืองก็ได้ สีเหลืองถ้าสีเหลืองนี่ภาษาอังกฤษพูดว่า Yellow เยลโล่ ข้าวมะม่วง แมง แมงโก้ ข้าวมีด อีโตอีโต แต่จริงๆแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าเบกกี้ชอบแบบขนมไทยมาก ชอบค่ะ อ๋อเหรอ เบก อะ ช ไร อบ บ้าง ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลู ลู ก ก ชุ ชุ บบ เบกกี้ชอบลูกชุบมันอร่อยอ่ะ มันแบบแล้วมันสีน่ารักอ่ะ วิเขาโรยเขาโรย มันกินง่ายๆมีน้ำตาล เดี๋ยวมารีมายซิว่าเคยกินหรือเปล่าถูกไหม พี่อะไรเฮ้ยฟีนเริ่มแล้ว ทำไมอะ หัวเริ่มแล่นแล้ว มีเม็ดที่อยู่ในแก้วมังกร เด็ดเยอะ มีเม็ดที่อยู่ในแก้วมังกรด้วยอ่า เขาแกะแล้วเขาเอามา อ๋อเป็นเม็ดที่อยู่ในแก้วมังกรอีกทีนึง ใช่ เบครู้จักแก้วมังกรไหมคะ แจ็คเก็ตฟรุต ใช่เนี่ยมันเป็นเม็ดที่เอามาจากในแก้วมังกร อร่อยเคยกิน โอ้ยไม่แล้วข้ามเบกกี้ไปเลยพี่เบกกี้เธอต้องภูมิใจนะโมเมนต์เนี้ยตาเปลือตาเริ่มเปลือละว้าว เอาแล้วไม่ปล่อยเลย วิเธอจะป้อนพี่เหรอ ไม่จะกิน อร่อยมาก แฮป อ ปี้ ร่อย เอนดิ้ง เขินจังเลยค่ะเดินผ่านก็เขินแล้ว เพราะ ขนมจีบ จีบได้ไหมล่ะ นี่จีบแล้วปึ้ง เอาจีบโอ้ยจีบแบบเด่นชัดจีบแบบไม่แคร์สื่อ ตึง เขาจีบกันแล้วเขาจีบกันแน่แล้ว เขินอะไอ้เขิน ฟีนจีบเบคจีบฟีนอย่างนี้มีหรือเปล่าคะ มีค่ะ เฮ้ย มีอยู่ตรงไหนชี้หน่อย มีอยู่ตรงไหน มี ชี้ ต ห ร น่ ง อย ไหนจ๊ะ มีค่ะ ตรงนี้เลยจ้า พี่จ้างเขามาหรือเปล่า ฉันไม่ได้พีด้วยนะพี่เบกกี้ ไม่ได้จ้างเลยจ้ะ มา ไปนั่ง เอ กิ ง นทุกร้านหรือเปล่า น้อง ขอบคุณค่ะ ชิมเลยชิม เขา เล ให้ ย จีบ เห็นก็กินนะ นู่นนี่นั่นก็กินแล้วกินง่ายกินเก่งอยู่นะ เป็นทำไม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มีเขาสองคนเลย เมื่อกี้เนี้ยเขากินแล้วก็เขาก็ตุ๋ยใช่ไหมเบคเขาตุ๋ยแล้วเขาก็จิ้มอย่างนี้นี่ก็นึกว่าเฮ้ยทำไมเขาขอหอมกันตรงนี้เลยเหรอ จะทุบเลยเหรอ จะมุ้เลยเหรอ จะให้ดูว่ามีแจมๆน่ะ นี่ไงน้ำกระจูขอดูอีกทีได้ไหมล่ะเมื่อกี้ดูไม่ทันอ่ะ เฮ้ย ไม่ค่อยได้ซีเรียสกับการกินอะไรขนาดนั้น แต่ว่าแบบว่ากินเป็นมื้อ ครับ เอากิน ห เป็ นู น ว่า ว่า ไปกินเป็นมื้อแล้วก็แบบไม่จุบจีบ ไม่จุบจี๊บ ไม่แต่ไปคานล่าสุดเนี่ย ไม่ได้ดูแบบตัวบวมอะไรเลยนะ เพราะว่าอาหารที่นู่นน่าจะอร่อยไง ใช่ อร่อยจริง ใช่ไหม ใช่ ฟาดเรียบ แล้วก็จริงๆ เป็นคนที่อยากกินอะไรก็กินแต่แค่กินให้มันแบบเป็นปริมาณที่ถูกต้อง และถ้าสมมติว่ามีช่วงไหนที่สามารถก็จะออกกำลังกายแต่ช่วงนี้ทำงานเยอะมากจนแบบ ครับ ไม่มีเวลาจริง ฟีนให้กำลังใจยังไงบ้าง ตอนที่จะไปคาน คุยกันในไลน์ ๆ ว่าแบบว่าสู้ๆนะเจ็ดแลกหรือเปล่า กินข้าวเยอะๆพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็เบสิคลีประมาณนั้น ไม่เบสิกนะ เบสิกนี่หรอ กับเพื่อนพี่ก็ไม่พิมพ์อะไรแบบนี้นะ กินข้าวย่างกันนู่นนี่นั่นดูแลตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะ ถ้าเป็นเพื่อนเราก็เอ้ย แล้วแต่เลย เอา ใช่ อ้าวแล้วกับแฟนพี่พิมพ์ไงอะกับแฟนมา อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเหรอ กินข้าวยัง ไอ้นั่นแหละ นี่อยากขับรถดีๆนะดูแลตัวเองด้วยนะ แกกินขนมจีบไป2 อันแล้วนะอย่างเงี้ย เอา ไม่ทำอะไรเอาไม่ทำอะไรแกต้องแทงเลยเหรอวะ มีอะไรที่เราอยากจะกิ เฮ้ยอันนี้น่าจะชอบ มันม่วง มัง ไข่นกกระทา เฮ้ยเชียร์ใช่มากอ่ะ ทำไมฟินกินอันนี้อยู่คนเดียวล่ะคะ อันนี้เขากินมันม่วงกัน เธอคือผู้ที่ถูกเลือก นี่ แต่จริงป้าชอบไปเห็นโมเมนต์แล้วอะฟินตลกไปเนาะฟินเหมือนพี่ก็เลย1 คนน่ะ ใช่ ตอกปากตอกคำอะไรนี่เลิศมากอะมันมาจากไหนกระเทยเลี้ยงมาหรอหรือยังไง ก็ใช่ก็อาจจะใช่ เพราะว่ารอบตัวทุกคนอะไรเงี้ยไม่มีใคร
เป็นผู้หญิงเลยสักคน เนาะ แบบเพื่อนสนิทหรือว่าแม้กระทั่งพี่ช่างแต่งหน้าช่างทำผม แต่เบคเขาเป็นแบบว่าสายฝรั่งอะนะ บางทีเขาก็อาจจะแบบว่า not understand หรอไม่เข้าใจหร เข้า อ ใจไหม เดี๋ยวนี้เก่งมาก เอาหรอชีอัพเลเวลขึ้นมาแล้ว สุด แต่จะแบบมีจังหวะที่จะพูดขึ้นมาหรือว่าอยู่ดีๆก็พูด ๆอืม แต่บางทีก็จะเงียบแล้วก็สังเกตทุกอย่าง คือคอยสังเกต thank you อย่างคนข้างๆที่สังเกตเธอตลอดเวลา ฉันมีปล่อยผมหล่นออกมาไหม ไม่มีเธอลบตึงมาเลยวันเนี้ย ขอโทษไม่ได้ ตอนนี้รู้ยังว่าแว่นท็อปเจริญแปลว่าอะไร ฮะ อ่ะ ดูนี่สิจ๋านี่นะจ๋าแว่นท็อปเจริญ แว่นเป็นตัวท็อป ดูแล้วเจริญหูเจริญตา อ๋อเหรอใครเป็นคนบัญญัติอันนี้อะ เอาเสียงลงมาก่อนได้ไหมล่ะ เว้นท็อป yeah เจริญ ไอเนี่ยตัว เจ ท็ ริ อ ญ ป ไรกูด อ่ะเจริญไหลกูด เกิด เจริญไหลกูด อยู่ดูไม่เชื่อจบ น้ำผลละ น้ำผลละ ผลไม้อยู่นี่เลย โอ้ ผลไม้ ในนี้มีผับด้วยนะคะ มีอะไรนะ อะไรอ่ะ อะโวคาโดคาโดคาโด คาโดพี่อะไรเป็นไฮไลท์ของร้านนี้ โยเกิร์ต เกิดหรอ แต่เอาน้ำแตงโมเปล่า เบคไหนเบคลองพูดแตงโม3 ครั้งสิคะแตง เอ โม อมาแล้วมาแล้ว แตงโมแตงโมแตงโม เออ ฟีนลองดิลองไหม แตงโม3 ครั้งเหรอ แตงโม3 ครั้ง แตงโมแตงโมแตงโม ออริจินอล เสร็จแล้วเหรอคะ ว่าเร็วมาก เหมือนปั่นมาตั้งแต่เมื่อวานเลยเนี่ย โอ้ เด็กเอาแตงโมปั่น โอ้ยกินด้วยกันก็ได้กินไม่หมด โอเค กินแตงโมปั่น เขาจะกินน้ำแก้วเดียวกันแล้ว รอดอันเดียวกันด้วยอ่ะพี่ดูสิอย่ายิ้มพี่อะไรแบบยิ้มเลยอ่ะ ขอพี่ขอ ขอบคุณเนี่ยสาววายใกล้ฉัน ที่เราไปทำงานเราก็เหมือนได้พักผ่อนบนเครื่องบิน ใช้คำนั้นได้ไหมนะ เป็นเจ้าบ้างอยู่บนเครื่องบิน ใช่ ถ้าสมมติว่าเราไปถึง1 วันก่อนที่จะทำงานอ่ะก็จะมีเวลาที่จะแบบไปไซต์ซีอิ้งไปกินข้าวไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าขอบคุณค่ะ หรือบางทีแบบว่าถ้าสมมติว่าเราไปกันไปที่เดียวกันแต่อยู่คนละงานอะไรเงี้ยก็จะนัดกันว่าแบบเอาไปกินอันนู้นกินอันนี้กันถ้าช่วงเวลาที่มันว่างตรงกันอะไรเงี้ยค่ะ อะโวคาโดไง เขินเนาะยืนเต้นใน กลางห้างเลยอ่ะ ใครมองไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ร้านต่อไป เดี๋ยวให้น้องฟินทายดีกว่า ว่าน้องเบกกี้เนี่ยเขาอยากจะทานอะไรในนี้ เล็งไว้ ที่เล็งไว้เนี่ยเดินกันมาตลอดเนี่ย ขนมจีนไหมข้างหน้ามีขนมจีนจีน ได้หรอ ในส่วนของจีน บ้านเลย ขนมจีนนั้นยังไง อาจจะไม่ไล่ดุย เพราะอะไรคะ ไล่ตุยได้ อ๋อเขาจะไล่ตุย เขาจะไล่ตุยได้ เอ้าเหรอแค่ขนมจีน เหมือนกันกับทูน่า เอาเหรอโอเคงั้นปิดรายการกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน สวัสดีค่ะ เอาเป็นอย่างอื่นเนาะ ไปกินลูกชุบไหมอะไรก็ได้ที่แบบว่าไม่กินเผ็ด เพราะว่าน้องเบกกี้ไม่กินเผ็ด แต่ว่าถ้ามีร้านกินเผ็ดให้พี่ฟินได้ โอเค เอาไหนน้องเอาไหนลูก น้องเอาไหนน้องคีบเลย เอาอันนี้ นี่เรายกอันนี้คืนแม่ แล้วเราเอาอันนี้ไปเลย ใช่อันเอก แม่ อัน ยิ้มแม่ยิ้ม เปิบ รส ป ชาก ติ ติเป็นคนทานหวานไหมครับทั้งคู่ แต่ก่อนแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ หรอ หนานี่ค่ะ ทำไมล่ะ รู้สึกว่ามันเกินไปใช่ไหมฮะ มันมันตอนนี้มันกินหวานแบบ ไม่ได้ขนาดนั้นแล้ว ไม่ได้ละทอดแท้ๆจากเมืองจีนเลยครับ ใช่ นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยครับ พี่เอาตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราก่อนพี่ต่อพี่เพียก่อน ดูไม่จริงใจเลยเหรอ ดู ครับ ฟอร์มชัดเจนมาก ไม่เอาจริงเหรอ ไม่เอาเก็บเลย ระหว่างลูกชุบกับพลใครหวานกว่ากัน เก็บชุบได้ไหม ไม่เก็บรู้ตัวแล้วว่าอะไรเพราะคนหวานกว่าจ้า แต่คำถามเรายังไม่ได้คำตอบเลยจากฝั่งคนนี้ ใครที่แบบว่าเป็นคนแบบ สวีทกว่ากัน ที่ใส่ใจ พี่ใส่ใจพี่เทคแคร์ใช่ค่ะ ขอทายได้ไหม ถ่ายสิคุณ นี่ว่าฟีนเพราะว่าฟีนจะดูแบบว่า ทำไม ดูแลน้อง ดูห้าวๆแต่ว่าจริงๆแล้วในอีกมุมหนึ่งนี่ว่าน่าจะเป็นคนสวีทมากอะ ใช่ พี่เป็กว่าใครระหว่างสองคน พี่ว่าฟีน เพราะอะไรจ๊ะ เพราะว่าฟีนเป็นแบบดูแลเบกกี้มาตั้งแต่แบบแรกนู่นนี่นั่นก็ดูแล ตั้งแต่ น้อง เกิดด้วยซ้ำอ่ะ ใช่ไหม ไม่หรอ คือยืนอยู่หน้า ตัด ตู้ สายสะดือตัดสายสะดือ ไหนหนูเกิดที่ไหน ที่โรงพยาบาลไงลูก เออ มันจะยากอะไร เฮ้ยเบ
เบ๊กเกิดที่โรงพยาบาลเหรอ อ้าว ฉันเกิดโรงพัก แล้วแม่ไปทำอะไรอ่ะ สงสัยแม่เล่นไพ่คือ ดีนะหนูเกิดลงทาง ไม่แพ้เลย ไม่แพ้เลย ไม่เคยแพ้ ไปด้วยกันได้ดี เฮ้ยเอากลับมาเรื่องนี้ก่อนจ้าอย่าพาเราหลงทางเนาะ นั่นแหละ พวกเราเก่งอีกแล้วว่า ก็หมายถึงว่าก็คิดว่าอาจจะใช่ เพราะว่าเป็นพี่โตกว่า แล้วก็แบบว่าบางครั้งแบบอาจจะเจนโลกมากกว่าก็อาจแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ให้คำปรึกษาหรืออะไรเงี้ยได้เยอะประมาณหนึ่งกว่า เพราะว่าดูแลน้อง ใช่ แล้วคำปรึกษาเขาดีไหมครับเบกกี้ ไม่ค่อย ให้เขาตอบสิครับ ก็ดีนะก็ดี อ่า มันจะได้จริง แล้วแต่ เหรอ เรื่อง แล้วแต่เรื่อง พี่ฟินดูแลยังไงบ้างฟินดูแลยังไงบ้างคะ จริงๆ มันไม่ได้มีแบบอะไร specific หรอก แต่มันแค่ใน พื้น หนึ่ ฐาน งวัน เนอะ ที่มันเจออะไรอ่ะมันก็จะแบบเป็นการดูแลเล็กน้อยที่แบบเขาก็ใส่ใจ ได้คู่จิ้นแห่งปี ปีนี้ได้ 3 ปีติดแล้ว ปีติด ติด ปีแรกอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าคู่จิ้น อันปีแรกใช้คำว่าอะไรฮะ ขวัญใจมาก ขวัญใจมหาชนแต่ก็คือคู่จิ้นแหละ อ่า 3 ปีที่ได้ติดต่อกันมารู้สึกยังไงบ้างคะ ก็ โอ้ ก็ไม่คิดเนาะ ใช่ ว่าแบบว่าจะเป็นแบบ ปีก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเราอืม เพราะว่าทุกคนที่อยู่หน้าแพลตฟอร์มตรงนั้นน่ะก็เก่งหมดเลย แล้วก็ทุกคนมีความสามารถจริง แล้วคู่จิ้นก็เยอะหลายคู่ แต่ก็ได้แบบ3 ปีซ้อนเลย เราว่าผลงานแต่ละคนนะมัน ๆ โหดอยู่ มันโหด มา อะ ก แล้วเก่งอะทุกคนเก่งจริงๆอะ นะ ก็เลยแบบว่าโอ้ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นพวกเรา ครับ แต่สุดท้ายพอได้ปึกมานิวชอบโมเมนต์ที่เขาไปเจอกับแฟนคลับท้ายงาน อ๋อ แล้วพี่ฟินบอกว่าเอารางวัลให้ทุกคนแบบทัชอะให้ทุกคนจับแล้วก็เอาดอกไม้ให้ทุกคนแบบได้สัมผัส ใช่ โมเมนต์นั้นมันคือยังไงไง มันคือเราทำทุกปีที่ผ่านมา เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่รางวัลของเรา มันคือรางวัลของทุกคนจริง ๆ เพราะว่าทุกคนคือตั้งใจในการแบบว่ามันเหมือนการมอบความรักให้กันอีกหนึ่งรูปแบบอะแต่ซึ่งทุกอย่างที่เขาให้เราอะเราก็รับรู้ได้หมด แต่อันนี้มันแบบว่ามันเหมือนเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจละกันสำหรับ ครับ พวกเราสองคน ใช่ ที่แบบ ครับ ทำงานด้วยกันทุกวันมีงานต่อไปให้พวกเขาได้รับชมก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆค่ะ We did it baby นี่ อย่า ถูกต้องไม่แล้วเธอจะไม่พูดที่ไหนเลยประโยคนี้จนกว่าเธอจะได้รับรางวัลเหรอถูกปะ ถูก อันนี้คือเป็นสิ่งที่นัดกันเลยเหรอว่าแบบเราจะไปพูดที่ไหนประโยคนี้ มันไม่เชิงนัดกันป่ะ เก็ตกันเอง ใช่ อะ ใช่ มันมีครั้งแรกอะที่แบบว่า อยู่ดีๆเบคก็พูดขึ้นมาก็แล้วหลังจากนั้นมันกลายเป็นว่า มันกลายเป็น tradition ไปเลยอะ มันกลายเป็นว่าแบบแฟนคลับอยากเห็นอีกอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบอ๋อได้ เขาจะไม่พูดที่ไหนนอกจากบนเวที ไม่ นั้น พูด บนเวทีนั้น เพราะฉะนั้นนิวบอยซอย7วันนี้จะมอบราง ได้ วัล ไหมล่ะได้ไหมล่ะ ดับเบิลคู่จิ้นแห่งปี ได้ไหมล่ะ นะฮะให้กับฟินเบกกี้นะครับมา เตรียมรางวัลก่อน แม่ขอยืมเล่นหน่อยนะจ๊ะ โทษจ้ะ เดี๋ยวซื้อนะคะ เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวจ่ายตังค์นะจ๊ะสัมผัสแล้วก็คือเดี๋ยวจ่ายเงินนะจ๊ะเอ้ย ไม่เป็นไรคือเอาไปได้เลยเหรอคะ ได้เลยเหรอคะ งั้นขออีก ได้ด้วยนะเขาบอกได้ด้วยนะ งั้นขอทั้งร้านเลยได้ไหมคะแม่ อ้าว ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวซื้อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อ มอบรางวัล มอบรางวัล เดี๋ยวแล้วนี่เดี๋ยวมาคู่จิ้นแห่งปีนะครับ ให้กับฟินเบกกี้ไปเลยนะฮะ เย้ทุกคนปรบมือนะคะอย่าอยู่ว่างค่ะปรบมือค่ะเก่งมากค่ะ นะครับ แล้วต้องพูด อยากจะกล่าวอะไรไหมฮะ อายอะ อายอ่ะพูดคำว่าอายอ่ะ ชอบ แต่ก็ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ มากๆเลยนะคะ ที่กับรางวัลมะม่วงสุกแห่งปี เป็นการรับรางวัลที่เขินสุด จะได้รู้ว่าเราสุดๆไม่มีใครสุดกว่าเราแล้ว ก็จริงหรืออาจจะเป็นโทรศัพท์ ๆฮัลโหลมีใครโทรเข้าคะเย้ อาจจะเป็น แล้วต้อง แต่ง ถ่าย หน้า เป็นอาโอ้โหเจ็บไหมเจ็บไหม หรืออาจจะ กัวซาเป็นกัวซาเอาเป็นทัชอัพเป็นทัชอัพเป็นอะไรได้อีก เป็นอะไรได้อีกคะพี่เบง ไม่เป็นอะไรได้อีกนะ อาบน้ โอ้สครับเป็นสครับ เป็นสบู่ เป็น ค่ะ สบู่เป็นสบู่ ความไวของแสง แต่เขาก็จะไม่พูดคำนั้นให้เรา ไม่พูดไส้กรอกอีสานของ ไม่ โปร พูด ด น่ากินมาก น่ากิน ขนมจีนก็ของโปร แบบ ด ว่า ำแต่ชอบกินนะ แล้วกินแล้วก็คือจูด แต่ไปโรงพยาบาล จูดจูดหนัก กินไปโรงพยา ส้ บาม ล ไม่กินดิ แสดงว่าแพ้ยีสต์ที่แบบ ได้ครับ อาจจะเป็นแป้งหมัก แพ้ เนาะ แป้งหมัก ถ้ากินเส้นสดอาจจะได้ ของหมักดองอะไรอย่าง ของ เงี้ย หมักดอง ไม่พี่ไว้ตะขวามือนี่น้องฟีน่าจะชอบ นี่ เพราะว่า ไส้ ฉันชอบไปเหนือไง ไส้ ใช่ไหม อั่ว ที่ชอบเชียงใหม่ ไส้อั่ว น้ำขิงหนุ่มโอ้ยน่ากินจังเลยจ้า เฮ้ยเป็นไง ขอหน่ จ๊ะ อยได้ไหมครับ ขอกินหน่อยได้ไหมคะ อันนี้อะไรครับ ช่างคุณรู้ช่าง กำมัด ไม่ที่ขอกินคือกระดูกตรงนี้จ้า เฮ้ยเหรอ อยากกินจ้ะ น้องปวด ไม่ได้ไม่ได้ ปวดแล้ว พี่ขอกินน่องตรงนี้ พี่ขอกินน่องตรงนี้ได้เปล่า ได้ไหม แม่ ขอโทษ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บ้าง พร้อมแม่แล้วอ่ะ ไม่ลองด้วยมันเนี่ยไหนๆด้วยสองคนเนี้ยมาพูดคุยกันแล้วนะ แต่พี่ต้องนั่งแล้วล่ะ เออทำไมล่ะ พี่ปวดขาหาที่นั่งกันไหมล่ะจะได้ ได้ คุยเพราะว่า โอเค มีเรื่องอยากคุยกับคุณผู้หญิง เยอะแยะมากมาย ใช่ เรื่อง ได้ โฟ เลย อิลิเมนต์ อ่าฮะ ประสบการณ์การทำงานที่ต่างประเทศ ถูกต้องภูมิใจ ครับภูมิใจใช่ไหม ภูมิใจ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ค่ะ ไปนั่งเมาส์กันหน่อยครั หา บ ที่นั่งก่อน ด้วยกันครับ เราอยู่กันนั่งแล้วนะคะ อยู่ที่ร้านมิวเฮาส์โทส นิ้วโทสเท้า โอเค นี่ไงค่ะขนมปังเนี่ยค่ะเขาอบมาใหม่ๆเลยค่ะน้องสาว เหมือนเห็นบิงซู นี่มาว่าพูดถึงอะไรก็มาเลยนี่ นี่ไง น่ากิน นอกจากเราจะได้เติมฟินเบกกี้แล้ววันนี้เรามาเติมหวานกันด้วย สาววายจะต้องฮอป นี่ฮอปเลย นี่ I'm ขอบคุณนะ shopping คะ right now เดี๋ยวทำไมอยู่ช็อปกิ้งอ่ะ น่ากินมาก โอ้น่าอีสแล้ว right now เอ้ย สุด เอ้ย มันมีเนยอยู่ อู้ แต่เมื่อกี้เราก็ทานมาประมาณนึงแล้วนะ ค่ะ อะไรนะคะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลยค่ะไม่ได้ยินเลยก็ไม่เป็นไรลุยค่ะ โอเค ตัดการเชื่อมต่อทิ้งละลืมที่เราทำมาให้ว่าเฮ้ยมันดีเหรอมันว่าหูเลยเหรอมันแบบ นะคะ อิดอิด อิดค่ะอิดค่ะ มันแบบ เอาจริงนะ เดี๋ยวซื้อร้านนี้ให้เลยชอบขนาดนี้จะซื้อร้านนี้ให้เลย เอาจริง ๆ เพิ่งเคยเจอครั้งแรก อะไรคะ ทั้งน้องฟินทั้งเบกกี้ อ๋อ พี่นิวเจอครั้งแรกเหรอ ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้นะคือเขาเป็นคนสวีททั้งคู่เลยแม้ว่าคนนี้เขาจะมีความแบบ LG ความลูกสาวกระเทยแต่ว่าเขาจะมีความสวีท เธอแต่เขา ของ ผ่านเวทีประกวดความสวยความงามนะ มิสทีนไทยแลน โอ้ ด์ปี 2016 ค่ะ เชิดเลยปีนี้ ที่นี่เลยเนี่ยจะน่ารักมาก เอาที่นี่เลยเหรอ คือตอนที่ไปประกวดมันไม่ได้อยากจะมาแบบ ครับ มาสวยมาอะไรนะ เข้าใจ ก็คืออยากไปเชียงใหม่ อันนี้พูดประมาณ ประกวด ล้านร ก็ อบ อยากไปเชียงใหม่ ใช่ หนูภูมิใจมาก FC รู้สึกดี เหมือนได้เพื่อนใหม่ด้วยได้อะไรทำอะไรใหม่ๆเยอะตอนนั้น คิดดูดิณตอนประกวดแบบว่าแค่อยากไปเชียงใหม่นะ ตอนนี้ไม่ได้แค่ไปเชียงใหม่ไปถึงปารีสอะชีวิตณตอนเนี้ย ขอบคุณครับ รู้สึกว่าตั้งแต่สตาร์ทเดย์วันมาจนถึงณตอนเนี้ยว้าวไหมคะว้าวไหมว่าแบบโอ้ ก็ว้าว ก็ไม่ได้ถ้าสมมติว่ามองจากตอนนู้นแล้ว ค่ะ มายืนอยู่ตรงเนี้ยฟิน ครั ก็ บ ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งเด็กคนนี้จะเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำ เบคอะค่ะเบคเริ่มมาจากอะไรนะ เบคเริ่มจาก Thailand Got Talent ค่ะ อ่า ตอนอายุ 13 คือมันเกิดจากความฝันแรกของเบกกี้เลยอยากเป็นนักร้อง ครับ ชอบในการร้องเพลง ตอนนี้ก็ยังคงชอบ จริงๆ ก่อน Thailand Got Talent ก็มีอีก มีแบบ The Voice มีแบบ Got Talent ของประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ย อ่า ที่แบบไม่มีคลิปออกมาให้ทุกคนดูหรอก ครับ เก็บไว้ เก็บไว้ จะไม่มีสิ่งนี้ออกมา แต่ว่าคือแบบโอ้เราแบบได้คำว่าปฏิเสธเยอะมาก เหมือนกันจนแบบคิดว่าหรือนักร้องมันไม่ใช่ของเราแล้ว ครับ ก็เลยแบบกลับไปตั้งใจเรียนหนังสือ ค่ะ แต่ว่าแบบรู้สึกว่าเรายังคงรักตรงเนี้ยเพราะว่าเวลาเราเห็นโอกาส casting anything ร้องเพลง modeling whatever ก็รู้สึกว่าอยากลองดู อืม แต่ casting เป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลยนะ ใช่จริง มันเป็นอะไรที่ทั้งวัน ร แล้ว อ ก็เหนื่อยมาก แล้วบางทีมันก็ไม่ได้คำ ไม่ ตอบ ได้ อะก็นับถือทุกคนที่ยังคงสู้และไปแคสติ้งนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยอะเกินฝันแต่ก็ยังคงมองว่ายังตัวเล็กมากๆแล้วก็ยังเติบโตได้อีกไกลอะเส้นทางยังอีกไกลไปได้อีกหลาย ๆ ทางมาก เป็นบอกนะตอนนี้ทั้งคู่เจอกัน 7 วันเต็มเลยเพราะว่ามีซีรีส์ที่กำลังถ่ายอยู่ถูกต้องเรื่อง หา นี้ วาโย ๆค่ะ7 วันเต็มไหมใหม่ ประมาณเรียกว่าประมาณ3-4 วันแล้วกัน 3-4 วันก็หนักอยู่ก็หนักแล้วอะ เป็นบอกว่าเรื่องใช่ มันเปลี่ยนโลไปเรื่อยอะค่ะ เพราะว่าเหมือนในเรื่องเราต้องพาเจ้าหญิงหนีไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ มีที่ไหนบ้างพอจะบอกได้เรียกคะ คิดว่าที่เยอะๆก็น่าจะเป็นในส่วนของทะเลเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อย ฝึกยิงปืนหรือยังคะฟินฝึกยิงปืนยัง ก็จริงๆทำได้ตั้งแต่เกิดเลยค่ะยิงปืน โอ้โหเกิดมา ก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงมาก เออ ใช่ เด็กคนอื่นนะแล้วอูแวะนี่ถือปืนออกมายิงหมอ บ้าง ปึ้ง บ้างหมอตายก่อนเลยคนแร ตาย ก ก่อนเลยคนแรก ปืนจ้องจะยิงตรง เอ นั้น อ เล ปื ย นจ้องจะยิงตรงนั้น เฮ้ย แล้วจ้องจะยิงตรงนี้แน่ ต้องปืนแล้วเลย ตกใจตื่นหรือยัง แต่ คน บู ดู เยอะเต็มตัวยังไงบูเยอะเต็มตัว ดู ยังไง เยอะคนดูก็อาจจะได้เห็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยเห็นในฟินเท่าไหร่ เพราะว่าปกติฟินจะไม่ค่อยทำอะไรอย่างนั้น เพราะว่าเหนื่อย
เหนื่อยพูดตรงๆมันเหนื่อย ใช้แรงเยอะ มันก็เมื่อยมันใช้แรงเยอะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ครับ แต่ก็น่าจะได้เห็นในเรื่องนี้ เรื่องนี้ฟินเหมือนทำงานเยอะ เราทำอะไรบ้าง เราทำอะไรบ้างในเรื่องนี้ เยอะเหมือนกัน นี่เยอะเหมือนกั โอ้ น หญิงบลูอะทำไงอะทำอะไร ทำอะไร บ้าง บ้าง หนูเล่นเป็น2คาแรคเตอร์ ค่ะ ครับ หนูเล่นเป็นทั้งเจ้าหญิงบลูกับเฮเลนาก็คือเจ้าหญิงบลูก็จะแบบก็จะเป็นความมีความเจ้าหญิง ความเก่งความฉลาด พูดได้หลายภาษา แต่ว่าเฮเลนาก็จะเป็นคนที่มาเป็นเจ้าหญิงตัวปลอม ความท้าทายตรงนี้คือ เราจะทำยังไงให้2คาแรคเตอร์เนี้ยแตกต่าง แต่แล้วพอแล้ววันนี้ แล้วช่วงเวลาถ่ายทำก็อาจจะแบบมันน่าจะเยอะทุกอย่างอ่ะมันจะเยอะไปหมดอ่ะก็เลยต้องแบ่งเวลาดี ต้องเล่นเป็น2 ตัวด้วย องค์รักเนี่ยมันนั่งกินข้าวกับองค์หญิงได้ยังไง ทำไมน้ำตาลดีดขนาดนี้เลยเหรอน้ำตาลดีดเหรอนี่กินแล้วแบบกลูโค้ดมันหลั่ง มึงเติมเข้าไปอินไงอินไง อิน เออ แล้วจะองคลักษ์แยกออกไหมว่าอันไหนตัวเจ้าหญิงตัวปลอมตัวจริง หนูว่ามันก็จะมีความความไม่รู้บางครั้งอาจจะ ๆมันอยู่ที่การดีไซน์แหละ เพราะว่าเส้นเรื่องมันจะสนุกกับอะไรอย่างนี้แหละหนูว่านะก็ต้องไปดูว่าแบบว่าผู้กำกับเขาจะทำออกมาเป็นยังไง ใช่ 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 แต่ก็ กินเยอะ ฝากกินเยอะด้วย ใช่ แล้วก็ฝากอีกพี่ๆน้องๆอีก3เรื่องด้วยเพราะว่า ใช่ เพราะว่าเรื่องนี้แบบถ่ายกันเป็น4คู่เลย ยิ่งใหญ่มาก อยากให้ฟิล์มพูดถึงความเป็นเจ้าหญิงของเบกกี้หน่อย เขามีออร่าความเป็นเจ้าหญิงขนาดไหน หมายถึงยังไงนะหมายถึงไม่ได้อยู่ในเรื่องเหรอหรือ มา ว่า ถึงในเรื่อง ในเรื่อง เขาสมบทบาทนะความเป็นเจ้าหญิง ก็สมบทบาทนะก็ แจงเขียว จากอะไรดูจากอะไรนั่นการทาน อะไรอย่างนั้น เขาจะมีแบบจริตของมัน หลังตรงเหมือนไม้ดาวไว้เลยนะกินนี่หลังเหลวนะ เหลวนะ ไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าหญิง เออ เหมาะกับการเป็นเจ้าที่ เวอร์มากเวอร์มาก ว่าเห็นไหมเริ่มสู้แล้ว ใช่ แสดงว่าเขาเป็นองค์หญิงได้แบบดีแน่นอน ใช่ อือหือ อยู่แล้ว แฟนๆ ก็น่าจะแบบว่าได้เห็นกันอยู่แล้วว่า แต่ละคนมันคาแรคเตอร์มันชัดกัน เอาฉากหวานแล้วพูดถึงฉากหวานมีเยอะไหมคะ หวาน ฉากหวานในเรื่องไหมคะมีเยอะไหมคะ ขนมปังอร่อย อ๋อไหนเราต้องลองกินแล้วมาดูซิ ขอบคุณด้วยคนยอด อร่อยมาก อ้าว เลย เหนือ ค่ะ เราต้องไปอันนู้นแล้วสินะคะ อืม เออ แล้วถ้าให้สลับกันล่ะ เออ เบกกี้จ๋าน้องฟีนความเท่เขา เออ เต็ม100เลเวลเท่าไหร่ให้คะแนนหน่อย อ่า ความเป็นจริงแล้วเขาเป็นคนหวานนะ เฮ้ย เป็นคนชอบแต่งตัวหวานๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าแบบเขาก็จะมีลุคเท่ของเขา แล้วแต่วันแล้ว แล้วแต่วั แต่วัน น เหรอ ใช่ อืม ก็ปรับได้หลายลุคหลายสไตล์ เฮ้ยแต่ดูจากตัวอย่างเขาทำได้ดีมากเลยนะเคี้ยวฝรั่งเคี้ยวแบบฝรั่งอะ อุ้ยเราหลังกล้องอะตลกมากรู้ ทำไม ปะ อะ เพราะว่าชีวิตนี้ไม่เคยถุยอะไรนะเขาเรียกถุยหมาก หมาก ฝ ฝรั่ รั่ ง งมาก่อนในชีวิต เพราะว่าเป็นคนที่แบบ กลืนตลอดเวลา ครับ กินใช่กินเข้าไปเลย ใช่ อะไรอ่ะ ติดคอพอดี คือคายแล้วก็ทิ้งแบบดีๆอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นอ่ะก็เคี้ยวหมากฝรั่งปกติเราไม่มีในเขาเรียกว่าไม่มีในบทในอะไรที่เขียนมาด้วยแล้ว ครับ ผู้กำกับเขาคิดไงเขาเก่งอีกไงเขาก็เลยแบบ ก็ ว่า เก่งอีกไง เขาก็เลยบอกว่าฟินลองถือหมากฝรั่งให้พี่ดูสิแม่ทำไม่เป็นทำยังไง เออ นั่งสอนกันตรงนั้นนะเคี้ยวหมดหมากฝรั่งไปเยอะเห ผู้ มือน กำ กั กับเป็นคนสอน พี่ฟิวไหม พี่ พี่ ฟิ ฟิ ว ว แต่พี่ฟิวเก่งเนาะ โอเค เป็นพ่วงกับผู้บุญเธอเคลมอย่างนี้ได้เลยไหม ก็ได้ โอ้ เพราะว่าเหมือนเข้าขากันแล้ว ก็จะรู้แล้วว่าแบบขั้นตอนวิธีการทำอะไร ครับ แบบเขาจะมีไอเดียอะไรของเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วเขาจะถามว่าฟีนทำได้ไหม ก็ได้ ไม่ต้องทำให้เขา ก็ได้ ก็ได้ทำก็ได้อะไรเงี้ย ทำเป็นคนชอบเปิดใจถูกไหมเวลาเขา ใช่ ทำอะไร ลองดูทำได้ แล้วก็ทำได้ดีด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะ อยู่ด้วยกันดูแบบสวีทกันมากดูน่ารักกันมากเคยทะเลาะกันไหมเอาจริงค่อยๆเคสไอ้หนู ถ้าตอบว่าไม่มีอ่ะ ไม่เชื่อ มันไม่ใช่ทะเลาะกัน มัน งอนเหรอ เราไม่เคยมานั่งทะเลาะกันอ่ะ แบบต่างคนไม่ชอบทะเลาะกันด้วยแหละ ใช่ไม่ชอบทะเลาะกันหมายถึงว่า คุยกันลงตัว แล้วเวลาตึงๆอ่ะสมมติว่ามีกรณีตึงๆ มันต้องมีตึงมั้ง คนเรามันต้องมีตึง เนี่ย นะ ดูหน้าพี่เป็กสินะตึงไหมล่ะ อัน นะ เนี้ยจากโบท็อกเลยใช่ ไม่ละตาไม่เลยตาไม่เลย ตาเลยนี่มันคนอื่นเขาเหล่เข้านี่เหล่ออกข้างได้ จริงปะ เออ เอาอะไรมาจริงคนไม่ใช่เอเลี่ยนจ้ะ มันเชื่อไปแล้ว เดี๋ยว ไง วามนะ แล้วไอ้หนูนี่ก็เชื่อคนง่ายซะด้วย เชื่อคนง่าย เคยเห็นว่า เวลาตึงๆกันอะ ตึงๆ เราจะรู้สึกกันได้เลยปะคอนเน็กกันเลยปะ ก็รู้สึก ก็รู้สึก ก็รู้สึกแล้วก็คุยกัน
อาการมันจะมายังไงก่อนคือเงียบไปต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างเงียบ ไม่คุยกันไม่ทัก ต้องมีคนหนึ่งเริ่มพูด แล้วใครจะเป็นคนเริ่มพูดก่อนโดยส่วนใหญ่ น่าจะพี่ฟี พี่ฟีน นี่ พี่ฟีนจะมาไงสวัสดีวันจันทร์จ้า สมหน้านี้สมหน้านี้ โอเคว้าย สวัสดีวันจันทร์จ้า จ้า วันจันทร์จ้าใช่ทำอะไรอยู่จ้าผิดไม่ใช่คือพี่จะแบบจะถามก่อนเลยว่าแบบอาการเป็นยังไงหรือว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรไม่โอเคหรือว่าโอเคไหมเพราะว่าพี่รู้สึกว่าการทำงานด้วยกันอ่ะมันต้องแบบสบายใจทั้งคู่อ่ะ ใช่ ไม่ใช่แบบว่ามานั่งเงียบแล้วก็เป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องเคลียร์ก่อน ต้องคุย เบกกี้เห็นเหมือนกันไหมเรื่องนี้ว่ามีต้องเคลียร์กัน เห็นเหมือนกัน แต่ว่าแรกๆอ่ะจะแบบด้วยความที่พี่ฟินเป็นพี่ด้วยมั้งเราแบบไม่รู้ว่าเราจะ จะเข้าหา ยังไงอ่ะมันจะมีความยังไงก็เป็นพี่อ่ะก็มีความเกรงใจ มันจะมีความแบบว่าไม่รู้จะคุยยังไง หรือว่าพี่จะอยากคุยเรื่องนี้ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อย่างเช่นแบบพี่เขาถ่ายรูปเราเยอะแต่พี่เขาไม่ให้ใครดูเลย อย่างเงี้ยมีตึงกันไหมเรื่องแบบเนี้ย ตัวจริงนะ มันตึงไหมอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องจริงเหรอพี่เห็นเขาลือกันทั่วไทำลาย มันตึงไหมอย่างเงี้ยตึงไหมแบบว่าถ่ายไปทำอะไรเยอะแยะแล้วก็ไม่ได้เปิดต่อสาธารณชนเล ไม่ ย มีใครตึง แฟนคลับตึง เขาอยากดูพอดี ใช่ เป็นคนติดด้วยไงแบบบางทีถ่ายไปเรื่อยบางทีอยากลงไม่อยากลงก็ไม่ลง เมมเนี่ยมันเท่าไหร่กล้องเมมเวลาถ่ายเป็นถ่า ถ้าย ได้ สมม กี่รู ติ ป ว่ามันเป็นหมื่นรูปนะ มี2 เทราไบต์ใช่ปะ อ่า ก็อยากจะซื้ออันนั้นเหมือนกัน 2 เทราไบต์ แต่ว่า และทั้ง2เทราไบต์เป็นรูปของ เบกกี้ซิมไม่ได้ลงให้โซเชียลเห็น เออ เวอร์มาก เลยเหรอ ไม่เป็นแสนรูปเลยในอัลบั้ม จริงเหรอ เป็นแสน โอ้ my god แล้วเป็นรูปเขาทั้งหมดปะเมมจะเต็มแล้ว จะเยอะค่ะรูปเยอะเหมือนกัน แล้วสรุป FC จะมีโอกาสได้ดูไหมรูปที่เราเก็บไว้เนี่ย แล้วแต่ความรู้สึก ซึ่งความรู้สึกตอนนี้คือยังไง เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเรา รอบตัวเรา เนี่ยค่ะคุณเจ๊ แปลก ว่าอย่างดูอย่างเงี้ยในมือถือก็ต้องมีรูปแต่คนที่เราชอบ ขอบคุณค่ะ คนที่เราโอเค คนที่เรารักอะไม่งั้นเราไม่ถ่ายเราไม่สแนปหรอกนึกออกปะมือถือพี่เบ๊กก็มีแต่รูปแฟนเห็นไหมล่ะรูปคนที่เรารัก จริงเหรอพี่เป็นมีแฟนด้วยเหรอคะ ทำไมคะหน้าเปรียบพี่ก็คือไม่ควรมีใครเลยเหรอคะ แฟนหล่อด้วยค่ะ จริงเหรอ แฟนเด็กด้วยค่ะแฟนลำด้วยค่ะ ไม่คนนี้ไม่ได้เด็กมากไล่ๆกันแต่หน้าเขาเด็กเฉยๆ เอาเหรอจริงเหรอ ขอบคุณค่ะ ขอแก้เชื่อ ขอดูได้ไหมคะ ดูหน่อยดิ รักเตยหอมไหมคะ เป็นยังไง ก็รั บ้าก งตอน เตย นี้ หอมอยู่ประมาณ อ๋อเป็นในส่วนของแขกรับเชิญถามพี่ และได้ส่งเป็นพิธีกรแล้วค่ะ แล้วปกติเมมชื่อในมือถือว่าอะไรกันนะ นั่นน่ะดิเบฟ วิหรอมีเหรอ ไม่รู้พูดลอยๆเบฟเบบี Baby เบฟเขาอยู่ด้วยกันเขาเรียกเบฟบีเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียก เขาปฏิเสธหนูเห็น ซึ่งโหยเดี๋ยวก่อนหาหลักฐาน มี ก่อน คลิปนะ มี อินเสิร์ต หนูไม่ได้ปฏิเสธ หนูไม่ได้ปฏิเสธจบ ไม่เมมชื่อจริงๆแบบฟังก่อน กินนมแล้วแข็งแรงกินนมแล้วแข็งแรง เบ๊บี ฟังหนูก่อน ไม่อยากฟังเลยนะฉันอยากเจ็บกันยิ้มเลย ขออธิบายได้ไหมล่ะ ไม่ฟังเราค่ะไม่ฟังเราค่ะยอมรับแล้ว ทำดีๆ โอ้ยไม่ทันแล้ว ขออธิบายหน่อยหนูเมมอย่างนี้จริงๆแต่ว่าเป็นคนที่แบบเมมชื่อหวานๆอยู่แล้ว มาเรียกคนรู้ใจ ถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงหนูจะชอบเรียกแบบ babe girlfriend อะไรอย่างเงี้ย babe girlfriend อะไรอย่างเงี้ยจะแบบเล่นๆกัน honey sweetie ค่ะ honey sweetie ค่ะ นึกออกไหมคะ อยากตั้งเบอร์พี่นิว ถ้ามีเบอร์พี่ หวานๆ จะเป็นว่าอะไรพี่ไม่เชื่อเบมันสึกความหมายว่าอะไรบ้าง มันปกติ babe girlfriend อะไรอย่างเงี้ย โนไม่ปกติ ไอ้บ้าจะกินนมทั้งขวดแล้ว ฮันนี่ของจริงฮันนี่จะลาดตัวเลยค่ะมันต้องเบฟป่ะหนออันนี้ยังไม่นานยังจ้ะ นานมากๆแล้วอ่ะ แสดงว่าเรื่องสถานะมาแล้วนานแล้วนานแล้ว อ๋อเหรอเมมอย่างนี้อยู่เมมอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้คือยื่นให้เขาผ่านขนมปังจี้เหรอฉันไม่ควรจับ แต่มาวันเนี้ยเจอฟีนเบสใช่ป่ะ แล้วทุกคนก็กำชับมาว่าต้องพูดคำนี้ให้ได้นะ ต้องแบบว่าอย่าให้เขาเฉยไฉเหมือนที่เขาเคยเฉยไฉในทุกๆการเฉยไฉของพวกเขานะ คำว่าอะไรพี่เป้ ตัวย่ออยู่ก็รู้ อุ้ยนิวไม่ มี รู้ ตัวอะไรบ้างไหนพูดมา ตัวย่อ F B P F G อ้าว
มันย่อมาจากอะไรอ่ะพี่เป๊ นั่ ก นก็คือ 3 2 1ฟีนเบคเป็นแฟนกัน100%ใช่ เธออย่ามาทำสายตาแบบนี้เฉยไฉในความรู้สึก เธอมันรู้สึกแบบเต็มร้อย เธอเป็นแฟนกันใช่ไหม อะไรเอ็นเน่ อะไร แอนแน่ ไม่ หล่อนอย่ามาเฉยใส่กับฉันค่ะแคทเธอรีน ไม่ใช่ เรา จี้ ใช่ อะไรนะคะ แคทเธอรีนจี้เขา ได้เลยค่ะ เราเป็นพี่น้องกันค่ะ เป็นพี่น้องกัน หรอ ใช่ ใช่ เป็นพี่น้องที่เป็นพาร์ทเนอร์การทำงานที่ดี ใช่ อยู่ด้วยกันในทุกโมเมนต์สำคัญ ใช่ เมมชื่อโทรศัพท์ว่าเบฟ เริ่มแปลกๆแล้ว เดี๋ยวจัดงานแต่งให้บนฮอนั่นเลยค่ะข้างบน พี่น้อง เออไม่แต่จริงปะก่อนถ่ายนะ เอ้ยอะไร พี่เบกกี้บอกพี่นิวนะว่า ครับ นิววันนี้พี่มาเพื่อประโยคเดียวเท่านั้น และพี่ไม่รับความเห็นต่างฟีนเบกเป็นแฟนกัน จริงเหรอทำไมคิดอย่างนั้นนะอันนี้ขอถามแบบ เปิดใจ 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 คุยกัน สาววาย เปิดใจ ตึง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 เออ เปิดใจสาวแต่ได้เลย มันเป็นความรู้สึก มันรู้สึกได้ หรอ ว่าทุกอย่างมันลงตัว โอ้โห ดูถือว่าให้เหนือก็หาฟินไปหมดแล้วหย่อนพร้อมร้านจัดฟันใกล้ชั้น ไม่ไหวแล้วแม่เอง ร้านฉีดโบใกล้ชั้น ไม่แม่บางทีเสพสื่อเยอะเกินไปหรือเปล่า อาจเป็นได้ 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 เดี๋ยวนะ อันนี้พูดถึงพี่เบกกี้หรือพูดถึงใคร เสพสื่อ พูดถึงทุกคน พูดถึงทุกคนบางทีก็อาจไม่ใช่เราไม่เคยเสิร์ฟอะไรด้วยซ้ำจะมาอันนี้ได้ไง เวลามีคนเชียร์แบบฟินได้เป็นแฟนกันจีบเลยอ่ะเธอรู้สึกยังไงบ้าง ก็ถ้าสมมติว่าเขามีความสุขในการทำสิ่งนั้นก็มีความสุขต่อไปได้ ใช่เรารู้สึกว่าเราก็เป็นความสุขเล็กๆ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคนเป็นความทรงจำดีๆ ของทุกคนก็ทำได้ ถ้าสมมติว่ามีความสุขใช่ ไม่เล็กนะเอาจริง ไม่ ทุกคน ยิ่งใหญ่ มีความสุข เนาะ แบบยิ่งใหญ่มาก ใช่ จริง เป็นแรงใจรายวัน ใช่ ทำ ให้ ได้ กับทุกคน ก็ยินดีมากเนาะ ไม่สิ่งหนึ่งขอชื่นชมเลยหรือปะขยันออกงานด้วย จริง ๆ แล้วมันมีโมเมนต์ให้แบบ ให้ดูอ่ะนึกออกปะเวลาที่เราชอบอะไรแบบนี้ แบบว่าอย่างเช่นเบคใส่กระโปรงสั้น แล้วก็พี่ฟีนก็ต้องถอดเสื้อมาแล้วเอาเสื้อคลุมกระโปรงให้ เฮ้ยเขาทำอย่างนั้นด้วยเหรอไม่เห็นเลย ทำต อะ ลอด บางทีน้องนั่งคุกเข่าก็ถอดเสื้อให้เอาเข่าให้น้อง บนเสื้อเพราะกลัวเข่าน้องเจ็บ ฟินจะเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอพี่เป๊ก จริงท อ๋อไม่ใช่นิวเชื่อว่าำการ ฟินต้อ ดู ง แล ทำแบบนั้น การดูแล แล้ววันนี้นะครับทางรายการก็มีอะไรคะเนี่ย ให้กลับบ้านเหรอ อ๋อให้กลับบ้านเหรอครับอ๋อชิโอปังขนมปังเกลือเหรอขนมปังเกลืออุ้ยที่นี่มีด้วยเหรอ อยากลองซิมเบิร์กได้ไหมคะ เป็นใบเตยแล้วก็รสออริจินอล ทานได้เลย ทานได้ ทานได้เลย ทานได้เลย เลยเปิดทานได้เลย โทษนะเพิ่งเคยเจอฟินกินแซ่บเหมือนกันเนาะเบกกี้เนาะเชื้อกินไม่หยุดเหมือนกันนะเนี่ย มีสองแบบลองแกะเลยไหมล่ะ เปิดเลยค่ะน้อง ลอง สา ซิม ว เบิร์กได้ อ้าวพี่เอกเลยยังไงอ่ะสรุป จริงเขา ฟินได้เป็นแฟนกันเราได้ไหมเนี่ยเราได้ไหมเนี่ยเรา ไม่ ได้ รู้ คำตอบจากเขาไหมเนี่ยเขาไม่ได้หรอก เราไม่รู้แต่เรามาพูดว่าฟีนเบคเป็นแฟนกันฟีนเบคเป็นแฟนกันฟีนเบคเป็นแฟนกัน เขาอยู่ตรงนี้เลย อยากกิน อ๋อ อุ๊ย มันคืออะไรอ่ะ มันคือขนมปังเกลือครับ อันละ คิดมากนะ ต้องจิ้มสังขยา แล้วต้องมีดิบค่ะดิบนะเดฟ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  เบบี้เหรอ Monster ค่ะ เบบี้กาเดฟ เดฟ เดฟเดฟ ไปเรื่อยมากเลยเนาะรู้แล้วว่าทำไมทุกคนชอบเหมือนจะโดนตกเลยอ่ะ โดนอยู่แล้ว ไม่แล้วชีกำลังดีนะทั้งคู่เลยนะ น่ารัก ที่ขอชื่นชมนะ ใช่ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ถูกต้อง มันเป็นเคมีที่ดีอ่ะ ถูกต้อง มันเริ่มต้นจากแบบพาร์ทเนอร์การทำงาน มันไม่ใช่การแสดงอ่ะมันคือ ถูก ความแบบ จริงๆ มันเขาจะมีการดูแลกันแบบมุ้งมิ้งโดยที่แบบกล้องดันไปจับได้เอง ใช่ โดยแบบว่าพฤติกรรมการดูแล เหมื กั อน นคนหนึงจะขนมปังคนหนึงก็จะป้อน กินเองณตอนนี้เดี๋ยวก่อนมีถ่ายอะไร4เรื่องแล้วตอนนี้ 4 คู่ 4คู่ ในเรื่องอาหาร โฟอิลิเมนต์งั้นฝากหน่อย ครับ เรื่องนี้ค่ะ ก็ฝากโฟร์เอลเมนต์ด้วยนะคะทุกคน แต่ละคู่อ่ะเขาจะมีเคมีของเขากั ใช่ นรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆ ก็ฝากโฟร์เอลเมนต์ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ดูได้ที่ไหนคะน้องแบ็ค ช่อง 7 HD ค่ะ อะไรอย่างนั้น นะ อะไรอย่างนั้น กด 35 รอได้เลย อยากบอกอะไรกับน้องๆไหมครับพี่เป๊กกี้ ภูมิใจ อย่างที่พูดอยู่เสมอว่าภูมิใจ
ใจคนคนหนึ่งที่แบบว่ามีคนรักได้เยอะขนาดนี้เราก็เป็นคนที่รักเขาด้วยทั้งคู่แล้วก็เติบโตจากเมืองไทยซีรีส์ไปโด่งดังอินเตอร์แฟนไปเติบโตเราภูมิใจ จากใจแฟนคลับเด็กท่านครับ ใช่ เข้าใจแล้ววันนี้ว่าทำไมใครๆก็รักฟินเบกกี้ เขาน่ารัก เขาน่ารักนะครับก็ขออยู่ในด้อมด้วยแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่กองถ่ายด้วย ได้เลย นะครับวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งคู่ครับ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่คือนิวเคลมด้วยแต่ว่าเป็นคู่ GL ที่แบบว่าบุกเบิกอะความปังในไทยอะฟินเบกกี้เลยนะครับผม ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ